มินนะบอกแล้วนะเน่าหน่อยเลยเน่าหน่อยเลยเย้เป็นอย่างกัดลูกนี่นะมดน่ารู้ยุงมั้งโบเมนกมันคือจะเป็นอันนั้นเธอก็ว่าคือหลานคอลูกมาพื้นคืนเลยนี่คอสั้นพอลูกน่าเกลียดขอท่านหอมแจมพอก่อนหอมแจมพอนะ